son of a ช่วย bitch! ด้วยเร็วกูจะตายแล้วกดเลือกตัวละครยังไงวะเลือกปืนก็ไม่ได้ดีเลือกหาเหวอะไรก็ไม่ได้อ๋อเลือกแต่ละเว้ย กดตรงไหนวะ เลือกกดตรงตัวละครเลยแต่ปืนนี่สิทำไมเลือกไม่ได้วะ กดไปที่ตัวละครไงแล้วก็กดวาด ใช่ 8 วิมาเตรียมตัวเป็นเกมแน่อ้าวทำไมกูเลือกตัวละครอันนี้วะเป็นอัศรุ่น ดิ้งเนี่ย ไม่ดังว่ะ ของคุณน่าจะได้ออกเลยนี่ผมว่ามันน่าจะดวงเลยนะงงนี่ เฮ้ยมึงเป็นกัปตันเหรอ ทองผมเหรอ 1474ผมว่าตรง1 ถึง 1469อ่ะพอ ผมตั้งไว้ก่อนนะงั้นอ่ะ คุณตั้ง146คุณตั้ง 146.50เนี่ยเกิดสเปซเลย ใช่ผมตั้งไว้แล้วผมตั้งไว้14 146เกียร์ไฟนะเกียร์ไฟผมได้ เดี๋ยวผมตั้งออก1470เลยนะตั้ง มืด คุณ1470เลยเหรอ อืม ผมเอาตามคุณดีกว่า เฮ้ยทำไมปิงผมขึ้นเยอะจังวะ เอาก็คุณโหลดอะไรอยู่อ่ะ ผมโหลดได้ไง จัดเกมมานานมากนะครับ รอใครเนี่ยใครยังไม่มาเนี่ยรอเจรอเจคนเดียวเลย ไม่นานวะตีกูเข้ากูเปิด นี่ไงเพย์เยอร์สิง 03ใครไม่ตั้งชื่อไว้เนี่ยในเกมอ่ะ ไอ้มิกไง ใคร เฮ้ยมาแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย คือต้องสเกียร์นั้นให้ได้ไอ้ที่มันบอกอยู่ข้างหน้าน่ะ Time for a little target practice. เกียร์คืออะไรวะ แอมสแกร์ I know. ทำอะไรอ่ะ It's มันให้ทำ done. อะไรวะ I'm moving the fabricator. 30 seconds till enemy reinforcements. โอ้ ลาก มัน ไป นี่ ลากไป มันนี่ซื้ออะไรไม่รู้มันต้องเก็บเงินในเกมเข้ามาซื้อของตั้งป้อมยิง มาแล้ว มันมาแล้ว เราคุ้มกันตรงเนี้ย Barrier deployed. วันสัปดาห์ สองไม่มีใครวันสัปดาห์ Looks like that. มันมาทางไหนวะ Time's up. Here they come. เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโดน 5 left. They're closing in fast. เก็บเงินไอ้เหลืองเก็บมา Meet my friend. Nice. ได้อะไรแล้ว มันจะมาเป็นระลอกขึ้น เอาจบแล้วเหรอ ยัง50 เว็บ ทำไมชื่อกูเป็นอย่างนั้นวะ Nice job, team. Round two, We're looking round two. good. ซื้อ Mostly. ของก่อนซื้อของก่อน ยัง เดี๋ยวกูซื้อเอง นะ
เก็บตังค์ไว้ก่อนตอนนี้ได้อะไรเนี่ยได้1,900แล้วมาแล้วคืออะไรวะ มาฝั่งผมมาดีคนหนึ่งเร็ว ไหนอะ บอลมาฝั่งนี้คุณบอล ไหนฟังหลังอะ Hope you're ready, cause here they come. ไม่มาแล้ว Who did that? Barrier deployed. Out of the way. Let's do this. Exterminated. Neutralized. Yeah, come on. ก็มี Oh no. Get back here. We're not done yet. Keep dreaming, asshole. Sit your ass down. โอ้โหผมฆ่าเยอะโอ้โหผมฆ่าไป4 ดอก Yes, clean sweep. Now let's get ready for more. ฉันแย่งกูก็มีโดน Okay, that'll work. มึงจะย้ายไปทำพระแสงอะไรเนี่ย ฉันจะย้ายไปอยู่ข้างหน้าไงมันจะมาแล้วมันต้องหันวางแผนดิจัดไว้เนี่ย Barrier deployed. กดบังไง ใคร วะ ไปยืนรออยู่ตรงนั้นวะ กดบังไงวะ Enemies incoming. Brace yourself. Barrier deployed. Nhìnไง Hey, you blocked my shot. เข้ามาดิคุณบอลคุณออกไปไหม ผมไม่ได้เอา Open your eyes, jackass! Little help here! ใครตายวะ บอล Time for some ไม่ใช่ผมอยู่ที่ไหน อ้าวเตะตายเหรอ Sorry. Time for a little target practice. ใครลอยเข้ามาได้ I กับเรา see อะ you all. Hi. Stop, good glory. I am so good to go. Back down. ช่วยผมด้วยตายแล้ว Out of the way. Shit! Gotta find ammo. Hell, you got. One dead throw. Don't fall away from me. นี่มิกฆ่าได้เยอะกว่ากูได้ไงวะ ทำไมกูชื่อขึ้นชื่อเป็นคนเยอะเลยแต่ละ That ตอน won't be the ตั้ง last ไง of ตอน them. ตั้งชื่อ Solve ใน those ไอ้บล็อก defenses. ไง Can always use more. Ready to rock and roll. Yeah, that's right. มันเลือกปืนได้หรอ ไม่ได้ต้องเดินเก็บจากพวกที่มาตายเลย This'll do. Time's up. They're coming.
Hey, block my shot. Let's do this. I need some ammo over here. I promise, this is gonna hurt. Whoa! Check your fire. Let's stand to me. ฮ่าฮ่า แล้วพี่อะไรวะวันนี้กูหยิบไอ้ตัวสัตว์ประหลาดมาเป็นตัวประกันแล้วกูก็เดินลากมัน ก็จะเลิกเลย We've got 30 seconds for reinforcements. Nice. This'll do. Time's up! They're here! And down you go! Time for a little target practice! God damn it! Coming through you! ลุกเลยจะนั่ง Damn son of a ช่วย bitch! ช่วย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 เร็ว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  I got you. กูจะตายแล้ว Hey, you got a gun? Wasted a time. Come on, you're okay. Going down! You even trying? Down and out. Sorry. 5 left. How the hell did this happen? Barrier destroyed. Grabbing this ammo. Nice. Stay down. ผมโอ้โหทีหนึ่ง พวกคุณไปคิวกันตรงไหนวะทำไม บอล คุณไป บ ดั อก ลมึ ก ง ร ห อ ลั ง บอ ห ยู่ น้า หรือ เหรอ เปล่าบอลมึงหลับมึงหลับอยู่เหรอ We've got 30 seconds to regroup. I'll take that. นี่นะเอาวางไว้นี่นะ Decoy deployed. อ๋อดีคอยดีคอย ทำไมมันคืออะไรวะ เอาดีคอยก็ยังไงเราก็ไง Where you been all my life? Got him. We got company. Shit. Put your glasses back on at me! Reject destroyed. Battery destroyed. You might want to duck. It's got my dad. ช่วยช่วยช่วย Coming! Let's go. ช่วย ไหนวะ I see you! ตาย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 เนี่ย ไหนวะ Let's close the kill! เอ้ย
ใครมาย้ายไอ้กับดักผมหายตายกูตายตายกูตาย Good เหี้ save. ย Whoa! Shit! It's our case! เย้ย เกมหมดเลยสัตว์ Think that was เหี้ ugly. ยอยู่เฉยก็มาย้ายกับดักกันหาย ไอ้สัตว์กูเหลือมือเปล่าเนี่ยกูฆ่ามันด้วยมือเปล่า Oh, เนี่ย I'm bleeding out. ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย Just hang on, I'm coming. Hurry up! ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ต้องคืออะไรต้องใจสุด I'm coming to you. I'm down. Stop shooting me! โอ้โห ๆไอ้สัตว์ Reject destroyed. ตายไอ้เนี่ยตาย ดูเนี่ยตายแล้ว ไอ้สัตว์จะ กูตายแล้ว เลย